คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองท่าใหม่ค่ะได้ร่วมขบวนต่อแถวจัดเรียงดอกไม้จันทร์เป็นขออภัยค่ะจัดเรียงดอกดาวเรืองค่ะเป็นสัญลักษณ์เลข 9 ประจำรัชกาลที่ 9 นะคะที่ภายในลานสนามหญ้าหน้าเทศบาลนะคะเพื่อระลึกถึงพระองค์ท่านด้วยความจงรักภักดีค่ะในวันนี้นะคะเวลา 9 นาฬิกาค่ะที่ลานด้านหน้าอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองท่าใหม่นายวันลบตั้งรักษาศาสตร์นายกเทศมนตรีเมืองท่าใหม่นายธนพงษ์ใส่เมฆรองนายกเทศมนตรีเมืองท่าใหม่พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าใหม่ปลัดเทศบาลหัวหน้าส่วนการงานและพนักงานเทศบาลเมืองท่าใหม่ได้ร่วมการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและร่วมถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 ของพวกเราชาวไทยด้วยการร่วมกันนะคะในการร่วมขบวนต่อแถวจัดเรียงดอกดาวเรืองเป็นสัญลักษณ์เลข 9 ซึ่งก็เป็นหมายเลขประจำราชการภายในลานสนามหน้าเทศบาลท่าใหม่นะคะระลึกถึงพระองค์ท่านด้วยความจงรักภักดีและในครั้งนี้ค่ะยังได้รับความอนุเคราะห์จากทางด้านชมรมโดรนจิตอาสาจังหวัดจันทบุรีโดยมีนายเปรมศักดิ์ไกรพานนายอำนาจนวลงามและนายพรพรหมแซ่ตั้นนะคะให้ความอนุเคราะห์ในการร่วมกันถ่ายภาพแห่งความทรงจำในครั้งนี้ด้วยความสวยงามและเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะใช่แล้วนะครับซึ่งสำหรับเทศบาลเมืองท่าใหม่ครับก็ได้ประดับตกแต่งดอกดาวเรืองทั่วทั้งเขตเทศบาลมีจุดต่างๆดังนี้ครับบริเวณหน้าเทศบาลเมืองท่าใหม่นะครับก็ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับบริเวณลานสยามหน้าเทศบาลเมืองท่าใหม่นะครับแล้วก็บริเวณเกาะกลางถนนเทศบาลสาย 9 ตลอดทั้งสายบริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 60 ปีเทศบาลเมืองท่าใหม่และบริเวณเกาะกลางถนนหมู่บริเวณ3แยกพระยาตรังนะครับซึ่งในขณะนี้ดอกดาวเรืองสีเหลืองที่ประชาชนร่วมมือร่วมใจกันปลูกตามจุดต่างๆก็กำลังทยอยกันเบ่งบานเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณครองพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยและเป็นการถวายอาลัยพระองค์ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพที่จะมาถึงนี้ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามทรงคุณค่าแห่งการจดจำในพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวงของพระองค์ท่านต่อประสบนิกรอย่างหาที่สุดมิได้ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดจันทบุรี